สวัสดีครับร้านสหายลูกหมากครับบริการรับซ่อมช่วงล่าง4ล้อใหญ่6ล้อ10ล้อหางพ่วงเคลื่อนที่นะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนเผาหางแหนกนะครับเผาหางแหนกบูทรถลูกหมากนะครับผมหาง4รูด้วยนะฮะสึกจนเป็นลูกไข่ครับคันนี้ก็เหมือนเดิมพอบุกี้2 ข้างฝั่งนี้เป็นตุ๊กตานะครับพอบุกี้แท้พอบุกี้แท้เหมือนเดิมก็ทำไปใช้กันยาวๆครับคันนี้ก็เปลี่ยนเผาไปตั้งแต่ประมาณปี63นะครับแต่ก็จะมีแห้งไปนิดนึงนะครับก็เลยมีผลเล็กน้อยทำให้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมตุ๊กตาเป็นรูปไข่นะครับนั่นมันลูกค้าเปลี่ยนเลยน็อตหัวเพลาฝั่งนี้ใช้ได้ปะฝั่งนี้ใช้ได้ใช้ก่อนไม่มีเนี่ยน็อตหัวเพลาแผ่นแผ่นชิมครับทำดีใช้นานๆใช้ทนนะครับทีเดียวให้จบอย่างน้อยๆนะครับก็ไม่ไปเสียอยู่ข้างถนนนะครับให้เช็คก่อนทำก่อนนะครับเผาแท้ไปก็อยู่กันยาวแล้วก็โอกาสจะหักข้างถนนไม่แค่จะน้อยครับส่วนมากก็จะสึกก่อนนะฮะสึกแล้วเราค่อยเปลี่ยนกันสำหรับช่างก็ว่าดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหาน่าจะอยู่เดี๋ยวใส่แผ่นชิมนะครับยิงน็อตของเขาประกอบตอนนี้ก็มาทำบางประกงนะครับก็เป็นลูกค้าที่มาจากพระราม3ครับก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ไว้วางใจเรียกใช้บริการจากทางร้านสหายลุงหมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ